วันนี้ Kids Cooking จะชวนน้องๆมาตกแต่งขนมปังแซนด์วิชให้น่ารับประทานขึ้นไปอีกค่ะ เราจะทานขนมปังกับผลไม้อย่างสตรอเบอรี่แล้วก็คอร์นเฟลกรวมถึงนมสดด้วย ไปดูวิธีทำขนมปังคิตตี้กันเลยค่ะ เราจะนำขนมปังมาทาเนยจนทั่วทั้งแผ่นก่อนนะคะ จากนั้นก็นำสตรอเบอรี่ที่เราฝานเป็นชิ้นบางๆวางลงไปค่ะ วางลงไปแค่ครึ่งแผ่นเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เหมือนกระโปรงของคิตตี้เลยทำตาของคิตตี้ด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลค่ะ ติดโบว์ด้วยสตรอเบอรี่หั่นครึ่งลูกค่ะ แล้วก็ตกแต่งหนวดของคิตตี้นะคะด้วยเกล็ดน้ำตาลรสช็อกโกแลตนั่นเองเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังคิตตี้หรือแซนด์วิชคิตตี้นั่นเองนะคะคลิปหน้า Kids Cooking จะมีอะไรมาฝากกันอีกนะคะน้องๆกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ